กลับมาพบกับคิส DIY ค่ะ วันนี้มีเมนูขนมปังน่ารักมาฝาก เราจะเปลี่ยนหน้าขนมปังธรรมดาให้กลายเป็นเท็ดดี้แบร์ได้ยังไง ไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะนำช็อกโกแลตนะคะมาทาลงบนขนมปังค่ะ จากนั้นก็นำผงโกโก้มาโรยหน้าแบบนี้ แล้วก็ทำหูด้วยกล้วยหอมหั่นเป็นชิ้นวงกลมทำตาและจมูกของเท็ดดี้แบร์นะคะด้วยลูกเกดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็เปลี่ยนขนมปังธรรมดานะคะ ให้กลายเป็นเท็ดดี้แบร์สุดน่ารับประทานแล้วล่ะค่ะ ครั้งหน้า Kids DIY จะมีเมนูไหนมาให้สนุกกันอีกนะคะ น้องๆอย่าลืมกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ